แล้วทริปนี้ครับผมได้มีโอกาสต้อนรับกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นเด็กน้อยน่ารักมากๆต้องขออนุญาตเรียกว่าเด็กน้อยน่ารักครับเพราะว่าน้องฝนครับเป็นน้องสาวที่น่ารักมากเขาใหม่กับทุกอย่างเห็นอะไรก็รู้สึกว่าว้าวมันใหม่กับชีวิตว้าวไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยว้าวทำไมมันเป็นแบบนี้พี่เฮ้ยธรรมชาติเจ๋งขนาดนี้เดียวทุกครั้งที่ผมเดินทางครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆกับสถานที่ใหม่ๆหรือแม้แต่ว่าสถานที่ที่คุณเคยไปแล้ว คุณจะได้เห็นอะไรที่ต่างไปในมุมมองที่แตกต่างกับเบิร์ดได้วิวแน่นอนครับไหวเลยเนี่ยเราไม่ไหวพี่แม่หนาวก็หนาวเช้าก็เช้าฝึกฝนทำอะไรอ่ะคืออยากจะบอกว่าน้องนะครับใส่เสื้อกี่ชั้นนะ 4 ค่ะ 4 ชั้นตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ15 องศาถึง16 องศาโดยประมาณนะขณะที่พี่แม่ใส่ตัวเดียวแบบชิวใส่เชิ้ตตัวเดียวคือผมอาจจะทนทานเนี่ยครับไปเจอสภาวะแวดล้อมอะไรที่มันแบบคือทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเด็กยุคใหม่หรือว่าวัยรุ่นทุกวันนี้อาจจะชอบเรื่องของ civilization หรือว่าเที่ยวในเมืองทำนู่นทำนี่รักสบายอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะเป็นแบบคือชีวิตไทยล้วนๆเลยหลายคนอาจจะลืมธรรมชาติเหล่านี้หรือว่าเป็นแบบนี้ไปเลยที่สำคัญแล้วเนี่ยในฐานะที่น้องฝนเนี่ยเป็นแบบวัยรุ่นแล้วก็ขวัญใจวัยรุ่นเรียกนี่ดีกว่าขวัญใจวัยรุ่นเป็นไอดอลของหลายๆคนถ้าน้องฝนได้สัมผัสแล้วเนี่ยพี่ฝากหน่อยนะว่าแบบความสวยงามมันแบบไม่ธรรมดาธรรมชาติก็มีดีฉะนั้นคุณต้องมาสัมผัสเองแบบนี้สัมผัสแล้วเป็นไงแจ๋วมันคุ้มค่าค่ะคือไม่รู้จะพูดยังไงกับแค่การแบบยอมตื่นเช้าเปลี่ยนตัวเองนิดนึงแล้วมาเจออะไรใหม่ๆที่แบบเกิดมา10-20 ปีไม่เคยได้เห็นค่ะมันง่ายแค่นี้เองบางทีฝนก็ลืมไปว่าแบบความสุขอ่ะมันอยู่รอบตัวเราแค่นี้เองค่ะมันหากันได้ง่ายๆจริงบางคนแสวงหาความสุขเยอะมากพยายามไขว่คว้าและหาให้ได้แต่ก็ลืมมองอะไรง่ายๆรอบๆตัวเราอย่างเช่นอากาศท้องฟ้าพระอาทิตย์เมฆต้นไม้ธรรมชาติหมอกที่ผ่านตัวเราตอนเนี้ยเป็นเรื่องง่ายๆมากๆแค่คุณเอาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ยลูกก็จะได้สัมผัสความสุขที่ฝนกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้พี่แมนยังไม่บอกฝนเลยว่าปลุกฝนมาแต่เช้าเนี่ยจะพามาดูอะไรคะพูดเลยว่าพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าขนาดนั้นเลยมันสวยเกินคำบัญญัติความคำว่าสวยไปแล้วอ่ะจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าพี่ถามน้องฝนว่าฝนเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นทะเลหมอกมาแล้วบ่อยมากว่าทะเลหมอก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 แต่ณที่แห่งนี้ที่บอกว่าสวยมันมากกว่าคำบัญญัติความว่าสวยมันคือสวรรค์เคยเห็นน้ำตกหมอกไหมคือหมอกอยู่ที่น้ำตก no น้ำตกหมอกแล้วมาดูกันแล้วหนูจะประทับใจไปอีกนานค่ะหนูจะพูดแล้วไม่ออกเลยจริงๆพร้อมไหมพร้อมค่ะ
พี่ถาม ค่ะ น้องฝนว่าฝนเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นทะเลหมอกมาแล้วบ่อยมากว่าทะเลหมอก ใช่ ทะเลหมอกทะเลหมอกทะเลหมอก อ่า แต่ณที่แห่งนี้ที่บอกว่าสวยมันมากกว่าคำบัญญัติความว่าสวยมันคือสวรรค์น้ำตกหมอกแล้วมาดูกัน แล้วหนูจะ ประทับใจไปอีกนานค่ะ หนูจะพูดแล้วไม่ออกเลยพร้อมยัง พร้อมค่ะ พร้อมแล้วเทคออฟจะได้เห็นกว้าง โอ้ ขนาดพี่เห็นมาแล้วพี่รู้สึกว่าโห มากอ่ะคือหมอกอ่ะมันไหลลงมาเป็นเหมือนสายน้ำตก ใช่ ริมผาเลยอ่ะ สุดยอด เหมือนที่เคยดูในวรรณคดีแบบยอดเขาไกรลาดอ่ะนึกออกปะ อะไรอย่างนั้นใช่ไหม เหมือนเลยยิ่งกว่าสวรรค์จริงๆค่ะคือไม่มีคำบรรยายแล้วจริงๆอ่ะอยากมีโอกาสขึ้นบินเองบ้างอ่ะพี่แมนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพระเจดีย์แก้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้พระเจดีย์แก้ว แต่ว่า ค่ะ จริงเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อน ตอนนี้เราอยู่เขาเรียกว่าจุดเหนือสุดของเชียงใหม่ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราถัดไปหน่อยข้ามไปเนี่ยคือเป็นพม่าแล้ว อืม เป็นชายแดนลัดฉานของพม่าพอดี แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่อาย ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ ขยับลงมาจากเชียงรายนิดเดียว อืม ไม่รู้ตัวสินะว่าแบบตัวเองผ่านจังหวัดมาแล้วข้ามมาแล้ว ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลยถูกปะที่นี่คือพระธาตุตอน เราอยู่บนเขาเรียกว่าเป็นดอย ที่นี่เรียกว่าดอยมังกร เดิมทีที่นี่เนี่ยเขามีประวัติความเป็นมานะว่า ค่ะ มีเป็นเหมือนสินแสท่านหนึ่ง ค่ะ เขาเดินทางมาแล้วเห็นเนี่ยทางที่คดเคี้ยวแล้วก็ดูแบบทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นมังกร เพราะเมื่อกี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดมันจะวน ใช่ วนขึ้นมา คือมันจะมีแบบเป็นเหมือนคดเคี้ยวเลย อ่าฮะ ก็รูปแบบเนี่ยเหมือนมังกรอย่างเงี้ยแล้วก็ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนตัวของมังกร ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าที่นี่ว่าดอยมังกร ข้างหลังเราคือพระบรมธาตุราชมังคลาจารย์สมานฉันท์พระเจดีย์แก้ว ค่ะ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราไว้ตรงบริเวณยอดเลย มันแบบ ตรงไหนแบบ อันนี้ต้องตกลงมาเห็นปะแล้วไหลลงไปข้างล่าง มันเทเลยอ่ะ ไม่ดูเวลาดูแบบนี้ กี่โมง9 โมงแล้วเหรอ ใช่มันสดชื่นมากๆพูดเลย แอบรู้สึกว่าถึงแม้แบบเราจะนอนน้อยหรือทำอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเจออากาศแบบนี้รู้สึกแบบ นี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทำให้เราได้เห็นวิวสวยๆ ในช่วงเช้าแบบนี้ หมอกแสงแดดต้นไม้ภูเขา แล้วก็ถ้าเกิดที่เรามองลงไปเนี่ยเห็นไหมเห็นแม่น้ำไหม ค่ะแล้ว นี่ มี คือ สะพานข้าม ใช่ นี่คือแม่น้ำกกที่ไหลมาจากพม่าครับ แล้วก็สิ่งที่มีเสน่ห์ที่นี่มากๆก็คือลองนึกภาพหมอกที่มันเคลื่อนตัวผ่านสิ่งต่างๆ แม้กระทั่งตัวเราเอง เวลาเรายืนอยู่ปุ๊บเนี่ยหมอกผ่านตัวรู้สึกเห็นมันเย็นมากเลย ใช่มันเย็นแล้วก็แบบ เวลามันผ่านบางทีนั่งเครื่องบินมันถึงจะรู้สึกว่าตัวเราอะผ่านก้อนเมฆ อืม นั่งที่เนี่ยเมฆอะแบบมาวิ่งผ่านเราเอง ถูก ตัวเราถูกปะทะด้วยแบบหมอกไอ้น้ำเย็นๆที่ผ่านตัวเหมือนแบบธรรมชาติมาแตะตัวเราแบบ อ้าว มันสวยมากอะมันเป็นหุบเขาแล้วดูอยู่ดีๆมีแม่น้ำอ่ะแล้วทำให้เราเห็นแม่น้ำชัดขึ้นเพราะว่าแสงอาทิตย์ที่สะท้อนกับน้ำมันก็เลยแบบ ความ แล้ว พอดิบพอดี ใช่ ของทุกอย่าง แล้วตอนเช้าอ่ะแบบแสงแดดจะอ่อนๆหน่อยสี ค่ะ แบบทองอ่อน หวานหวาน ๆหวานๆแล้วก็แบบมีหมอกลอยเคลื่อนผ่านตัวไปตามแบบแม่น้ำที่ทอดยาวไปเรื่อยๆที่ว่าหนูไม่ชอบ ไม่อยากกลับเลยค่ะ เป็นไงวัดท่าตอน ค่ะ พระเจดีย์แก้ว
น้ำตกหมอก โหน้ำตกหมอกนี่ แจ๋ว ที่สุดค่ะ อากาศที่สดชื่น บรรยากาศยามเช้าของภาคเหนือแต่เดี๋ยวเราจะได้ยิ้มแฉ่งเลยล่ะ จริงๆ เดี๋ยวได้ยิ้มแฉ่งเนี่ยพี่มีอะไรให้หนูทำแบบสนุก สนุกนะคะ ๆอยากรู้ไหมเป็นไรอยากรู้ไหม อ่ะ เลี้ยงข้าวพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกให้ เดี๋ยวหักค่าตัวพี่ไปเลี้ยงข้าวพี่ได้ เฮ้ย